คือคิวที่ดีเนี่ยไม่ได้อยู่ที่สกรูถอยหลังได้เยอะเดินหน้าได้เยอะคิวที่ดีก็คือว่าคุณสามารถจะควบคุมคิวได้ดังใจที่คุณสั่งคุณจะวางน้ำหนักก็สามารถที่จะแทงน้ำหนักได้ดังใจที่คุณสั่งมากกว่าออกคิวได้ง่ายกว่าเพราะฉะนั้นการเลือกคิวเนี่ยคิวที่ดีแล้วมันขึ้นอยู่กับน้ำหนักด้วยว่าคุณชอบน้ำหนักแบบไหนเพราะกล้ามเนื้อของคนเนี่ยไม่เหมือนกันถ้าคุณเป็นคนที่แข็งแรงแล้วคุณกล้ามเนื้อคุณสามารถรับน้ำหนักได้ดีคุณก็จะชอบคิวหนักแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบคิวหนักแล้วคุณใช้คิวเบาแต่คิวเบานั้นต้องสามารถที่จะออกสปีดได้คิวอ่อนกับคิวแข็งต่างกันอย่างไรคิวอ่อนก็คือไม้มันอ่อนนะฮะแต่ส่วนมากเนี่ยไม้ที่แข็งเนี่ยมันต้องแข็งมีอยู่2ชนิดก็คือไม้แข็งโดยธรรมชาติของมันก็คือเริ่มต้นมามันแข็งอยู่แล้วคือมันต้นมันใหญ่อย่างเงี้ยแต่เขาตัดแกนมาเนี่ยตรงแกนมันจะแข็งกว่าไม้กับช่วงริมอยู่แล้วแต่ตรงกลางมากก็แข็งเกินเพราะฉะนั้นคิวอ่อนกับคิวแข็งเนี่ยมันต่างกันที่ถ้าคิวอ่อนเนี่ยเวลาแทงแล้วมันจะสะบัดเวลาตบเนี่ยเราจะรู้เลยมันสะบัดแบบนี้เนี่ยคือที่แข็งแต่เรียวหน่อยเนี่ยอันนี้แข็งเห็นไหมแข็งจะหยุดเร็วสิ่งพวกนี้เนี่ยคุณได้แค่เห็นได้แค่นั้นแต่สิ่งหนึ่งที่จะบอกคุณได้ว่าคิวอันนี้ดีเหมาะสำหรับคุณว่าคุณต้องแทงพอคุณแทงแล้วเนี่ยคุณแทงเปรียบเทียบหลายๆเจ้าหรือเปรียบเทียบหลายๆอันคุณจะเริ่มรู้เลยว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้ไม่ดีกว่าแล้วถ้าไม่มีที่ให้แทงอะไรเงี้ยจะดูยังไงสมมุติช่างเขาไม่มีโต๊ะให้ลองวันนี้ก็แล้วแต่คุณการที่ดูจากการตบไม่ได้เนี่ยเพราะว่าคิวมันจะมีรูปทรงของมันนะฮะถ้าไม้แข็งเนี่ยมันเรียวตั้งแต่ปลายถึงอกมันนี่เขาเรียกหน้าอกช่วงใหญ่ของมันเนี่ยนะเวลาคุณตบแล้วเนี่ยมันก็สั่นแต่มันไม่สะบัดเหมือนอันนี้อ่อนเห็นไหมฮะมันสั่นเฉยๆแต่เวลาคุณตบมันเมื่อหน้าอกมันเล็กลงเนี่ยมันจะรู้สึกว่าสั่นยาวขึ้นเหมือนกันไม้มันอ่อนแต่จริงๆมันไม่อ่อนการโยกของคุณเนี่ยคุณจะรู้สึกถึงความแข็งของแกนในของไม้เพราะฉะนั้นไม้ที่ดีต่อให้มันเรียวลงหน่อยหน้าอกมันน้อยเนี่ยหน้าอกมันไม่ใหญ่เนี่ยคุณก็สามารถที่จะแทงแล้วมันไม่สะบัดคือเนี่ยหัวทิ่มแบบพื้นเห็นไหมฮะมันจะนิ่งเหมือนกับคุณแทงลูกไปแล้วมันจะนิ่งแต่ถ้าสมมติว่าคิวไม้มันอ่อนแต่มันทำให้แข็งด้วยการตบเนี่ยด้วยการหน้าอกตรงนี้มันใหญ่เพราะฉะนั้นเวลาคุณตบไปเนี่ยมันอาจจะไม่สั่นเพราะว่าการรองรับการสั่นอยู่ที่หน้าอกมันใหญ่มันตบยังไงมันก็เหมือนกับคุณเอาด้ามมาตบอะด้ามใหญ่ๆอย่างเงี้ยตบยังไงก็ไม่สั่นเห็นไหมฮะทื่อหมดเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นสปริงไม้มันต้องดูที่ขนาดของรูปทรงไม้ด้วยไม่ใช่ดูที่การตบเพียงอย่างเดียวนี่แหละคือสิ่งที่เหตุผลว่าทำไมผมว่าถ้าคุณไม่ใช่ช่างคุณไม่ได้ดูคุณไปตบอย่างเดียวคุณไม่รู้หรอกว่าไม้แข็งไม่แข็งเพราะว่าไม้มันอกมันใหญ่มันก็แข็งแล้วตบแล้วมันก็ไม่สั่นอยู่แล้วแต่อกใหญ่ข้อเสียของมันก็คือว่าบางครั้งคุณมีความรู้สึกว่าไม้เนี่ยมันอกใหญ่มันตบแล้วไม่สั่นแต่ปลายมันเรียวไม้มันยังไม่แข็งพอเนี่ยพอคุณแทงไปปุ๊บเนี่ยมันเป็นสะบัดปลายทำให้เพี้ยนเหลี่ยมไม่คิวจริงๆเนี่ยแข็งกับอ่อนเนี่ยถ้าวิธีที่ดีที่สุดที่คุณจับดูเนี่ยคุณเปรียบเทียบเนี่ยคุณต้องจับแบบนี้จับห่างกันประมาณสักคืบหนึ่งประมาณสักคืบแล้วคุณก็โยกอย่างเงี้ยแล้วคุณก็หักห่าง2 คืบคุณโยกงี้นะแล้วคุณก็เอาอีกอันหนึ่งอย่างเงี้ยคุณจะรู้ด้วยความตึงของมือเองว่าอันไหนมันแข็งอันไหนมันไม่แข็งแต่คุณไปทำอย่างนี้กับช่างคนอื่นไม่ได้นะบางคนเขาไม่ให้ทำนะเพราะเขากลัวว่าไม้เขาเสียแต่คุณมาทำกับผมได้เพราะผมไม่กลัวว่าไม้ผมเสียนะไม้คิวอันนี้นะฮะคนส่วนมากที่เขาความเชื่อในท้องตลาดไปแต่ลูกค้าไปซื้อไปแล้วไปบอกให้เพื่อนเขาดูเขาจะบอกไม้นี้อ่อนเพราะตบแล้วเนี่ยมันเหมือนสั่นแต่จริงๆไม้อันนี้แข็งแต่ที่มันดูเหมือนอ่อนเพราะว่าอกผมไม่ใหญ่
ผมเหลาให้มันให้สะพานมือมันได้พอดีแล้วอกมันล้อไปกับคิวเพราะฉะนั้นเวลากิ้งกับโต๊ะมันจะนิ่งมาก แล้วเวลาแทงเนี่ยเดี๋ยวผมจะแทงให้ดู power คุณแทงสกรูเห็นนะฮะมันหยุดนิดนึงแล้วค่อยถอยนะดูได้เลย มันจะหยุดแบบไปนั่นเลยแล้วถอยเพราะมันใช้สปีดได้นะแล้วเวลาคุณแทงเพื่อที่จะคอนโทรลลูกคุณก็ออกง่ายๆเห็นไหมเท่านั้นเองแล้วน้ำหนักอันนี้แค่16 กว่าเองนะไม่ได้17ไม่ได้18นะแต่ว่าคิวที่หนักกว่าเนี่ยมันทำให้สปีดคิวคุณช้าลงแต่ถ้าคิวที่เบาแล้วทำไม่เป็นมันจะเป็นคิวที่เบาแบบหวงเหวงคุณก็คอนโทรลลูกไม่ได้นะฮะคิวที่ดีเนี่ยต่อให้สะบัดผมแทงแล้วนี่กลางหลุมหมดมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าคิวมันแข็งไม่แข็งจากการตกแต่มันคือแข็งจากแกนในเนี่ยผมโยกผมรู้เลยว่ามันแข็งลูกไทยแทงลูกนี้ก็ได้เห็นไหมฮะลูกไก่ก็ลงหมดจากที่เห็นในคลิปนะฮะคุณก็สรุปได้ว่าการเลือกคิวเนี่ยหรือการซื้อคิวที่ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ง่ายนะครูก็เลยเห็นว่าคนส่วนมากซื้อไปแล้วเนี่ย2 อาทิตย์แทงไม่ได้เอามาขายทิ้งมานู่นมานี่เพราะฉะนั้นเมื่ออยากจะรู้อยากที่จะรู้ว่าคิวแตกต่างยังไงก็นัดผมมาหาผมได้ และผมไม่ยืนยันว่าไม่พยายามที่จะขายให้คุณได้ลองเฉยๆแล้วเมื่อคุณลองแล้วคุณจะไปซื้อที่อื่นหรือคุณจะไปเปรียบเทียบที่อื่นผมยินดีนี่เป็นการให้ความรู้เฉยๆนะฮะดีที่สุดของคุณเนี่ยคุณก็ไปก่อนที่คุณจะตัดสินใจซื้อคิวคุณก็ไปเปรียบเทียบหลายๆอันหรือว่าไปลองคิวของเพื่อนไปแทงคิวราวดูไปแทงคิวที่เขาไอ้นั่นดูไปแทงอะไรดูแล้วคุณจะเริ่มรู้เปรียบเทียบได้แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาสำหรับลูกค้าทั่วไปหรือคนที่สำหรับคนที่มาหาคิวก็คือว่าบางครั้งคุณไปลองคิวของเพื่อนยี่ห้อหนึ่งรถยี่ห้อ A แล้วคุณบอกว่าโอ้ชอบมากเลยแล้วคุณก็ไปสั่งกับยี่ห้อ A แต่เอามาแทงแล้วมันไม่เหมือนของเพื่อนคุณนะนี่คือปัญหาใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องตกลงกับช่างให้ดีหรือว่าไปอะไรยังไงให้ดีทางที่ดีคุณต้องไปทดสอบไปอะไรยังไงไปซื้อคิวที่เขาขึ้นสำเร็จแล้วเนี่ยจะได้เปรียบกว่านะ